อันนี้เป็นบริเวณชายทะเลเกาะลอยนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับเกาะลอยก็ต้องข้ามสะพานเข้ามานะครับสะพานจากชายฝั่งทางโน้นนะครับเอารถยนต์เข้ามาได้เลยนะครับผ่านสะพานนี้มานะครับเข้ามาที่เกาะลอยนะครับรถก็จะเข้าออกตลอดทั้งวันเลยนะครับนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวก็จะนำรถเข้ามาจอดด้านในนะครับมันมีชันโอเคเดี๋ยวแบบข้างหน้าก็ได้มันก็ชันเท่ากันนั่นแหละขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ